เดียวน้ำก็ซื้อไปส่งข้าวก็ซื้อไปส่ง จะบอกว่าถ้าจะชายไม่มาไม่กินข้าวนะเรากินข้าวพร้อมหัวอะไรเอาไปยังไปไข่ร้อนแล้วตกคืนก็ต้องกิน
ครับ ตัดออกหมดเลยแล้วบอกให้เหลือคนเดียวเอาไปมาให้หนู